ื่อจันดาราผมเกิดเมื่อแม่ผมตายฟังดูบ้าดิมั้ยดิฉันจะอยู่ที่นี่เลี้ยงจันทร์แทนคุณพี่ดาราเจ้าค่ะและด้วยเหตุนี้แหละมันจึงเป็นปมที่ทำให้ผมกระหายทรงอกอันอบอุ่นของสตรีเพศอยู่ร่ำไปฉันชื่อไฮซินไฮซินเป็นชื่อดอกไม้คงจะเป็นดอกไม้ที่สวยและหอมที่สุดแน่ๆคุณจันกำลังมีหญิงคนรักมันถึงเวลาแล้วที่คุณจันจะต้องเปิดซิงสวนกลางใกล้เขาทุกทีแล้วคุณแม่รักไอ้จันรักมันมากกว่าลูกในไส้ของตัวเองคือคุณพ่อท่านเขียนจดหมายมาบอกว่าท่านจะพาคนรักเก่าของท่านมาอยู่ที่นี่คุณไม่ควรเข้ามาที่นี่นะครับถ้าคุณพ่อทราบเนี่ยมันจะไม่ดีอย่าให้ท่านทราบสิท่านยาวท่านไปมึงจะฆ่ามึงให้ตายซะพร้อมๆกับแบบมึงจ้าพ่อเจ๊จัน